จะบอกตรงๆนะถ้าคิดว่าไม่สีจะเห็นว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาภาษาไทยกับภาษาจีนนะครับหลังจากเรามาหาท่านไม่สีชักผักท่านไม่คิดว่ามันไม่ชอบมาผักคนหรอกเหรออย่างเขาหลุดเขาทำไมข้าจะบอกให้แล้วนี่วะจะจับท่านเนี่ยเป็นพวกนายสี่ไม่ได้ปรักปรำเลยนะโถท่านทั้งสองท่านทั้งออกเพียงขาดหายนะครับอย่าพูดอย่างนี้สิอย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ต้องแต่หวังท่านต่อจริงๆเลยแต่ท่านทั้งสองเราก็เล่นกับท่านอยู่นะแล้วมันโกงการอะไรของเจ้าเนี่ยเราล้อเล่นกับเขาแล้วกันการตามจับในสิทธิ์ช้างนี่ยังไงอยากท่านแทนดีไหมเออดูรถขาอย่าต้องแต่หวังต้องแต่เดี๋ยวท่านทั้งสองเดี๋ยวเราเป็นลูกค้าเป็นกว่านี่อะไรก็พูดกับข้าได้นะพูดกับคำเนี่ยนะก็ได้ก็แกหวังครับท่านว่าสุท่านจะใส่เดี๋ยวพูดท่านคราวนี้กลายเป็น2ภาษาพร้อมกันเลยนะครับทั้งภาษาไทยภาษาจีนไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับทีวีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเองได้นะน้ำชาที่นี่เป็นพวกเดียวกันในสี่ผางน่ะผางคงคงในวังกับใต้เท้าโจงเต๋อที่อำเภอเหนือก็เคยมาดื่มน้ำชาที่นี่ว่าผางคงคงกับใต้เท้า